ครับก็ไม้นะครับวันนี้ได้รับการบ้านมาจากพี่ๆให้มาอาราวเจลให้ทุกคนเหมือนได้รู้จักไม้อย่างเป็นทางการไม่ทางการสิลึกซึ้งแล้วกันครั้งแรกนะครับผมก็แนะนำตัวก่อนเลยชื่อไม้ณัฐพัฒน์เพิ่มพงษ์พันธ์นะครับเริ่มเลยก็คือเอาจริงๆอ่ะไม้ชื่อว่าต้นไม้ถ้าถามถึงที่มาที่ไปเอาจริงๆอ่ะเหมือนไม้ต้องเกริ่นก่อนไม้มีพี่ชายคนหนึ่งต่างกัน3 ปีครึ่งชื่อต้นน้ำเหมือนว่าคุณพ่อจะชอบชื่อที่มันแบบว่าไทยๆแล้วแบบความหมายลื่นลมนิดนึงมันก็เลยเป็นแบบเป็นน้ำกับไม้อะไรเงี้ยก็เป็นดูโอดูใจไม่รู้ว่าพอชื่อต้นไม้ด้วยหรือเปล่าเลยชอบอยู่กับธรรมชาติตั้งแต่เด็กคือนอกจากบ้านไม้จะมีสวนไม่ใหญ่มากแต่ว่าแบบมีสวนเงี้ยแล้วก็คุณปู่คุณย่าตั้งแต่เด็กอ่ะก็คือชอบแบบปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่นแล้วเราก็ชอบแบบไปเล่นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าชอบอยู่กับธรรมชาติชอบสีเขียวชอบความสดชื่นเงี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยถ้าเป็นความทรงจำที่รู้สึกว่าน่าจดจำมากๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะตี 5-6 โมงเงี้ยฮะก็จะชอบแบบไปปิกนิกเป็นบ้านครับก็ตอนตี 5-6 โมงก็จะไปแบบปิกนิกอยู่ตรงสวนรถไฟกับพี่ชายกับแม่กับพ่ออย่างเงี้ยครับมันก็จะมีกิจกรรมแบบเพ้นท์อะคริลิกปิกนิกกินไข่นกกระทาอะไรอย่างเงี้ยปั่นจักรยานสวนรถไฟอย่างเงี้ยเป็นเมมโมรีที่แบบว่าโตมากับพื้นที่สีเขียวเยอะย่าอย่างเงี้ยเป็นคนมือเย็นคุณย่าจะชอบปลูกต้นไม้เยอะมากไม้ก็มีปลูกต้นส้มไว้ต้นหนึ่งเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ไม่ค่อยกล้าเรียกว่าเป็นต้นส้มไม้ปลูกตอน5 ขวบ 6 ขวบฮะตอนแบบ10-11 ขวบปั๊บมันวันนี้ครับทุกคนแล้วมันก็น้องไม่อยู่กับเราแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันใช่ส้มไหมเอาจริงๆก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับมีอีเวนต์หนึ่งเกิดขึ้นตอนนั้นช่วงป.1 ป.2 ที่โรงเรียนไม้มันจะมีตึกหนึ่งที่เรียกว่าแบบตึกหอทำทรงมันจะเป็นประมาณนี้ตรงข้างๆครับมันจะเหมือนช่องที่แบบเด็กอ่ะจะชอบแบบไปปีนเล่นกันแล้วเจอเพื่อนตอนอนุบาลที่สนิทมากๆปีนอยู่ข้างบนก็คืออยากขึ้นไปแล้วมันจะมีท่อ1 ท่อเป็นท่อแบบเป็นไปไปเลยฮะแล้วเราก็แบบไม้ก็คือปีนขึ้นไปแต๊ดแล้วมีพี่เหมือนพี่ป.6 ตอนนั้นนะมาอยู่ป.1แล้วมีพี่ป.6อ่ะเล่นกันอยู่ข้างบนแล้วเหมือนหันหลังให้ไม้เหมือนไม่เห็นไม้นี่แหละแล้วพอไม้ปีนขึ้นไปพี่เขาชนแต่คือด้วยความที่ชนมาครูหรืออะไรเงี้ยที่เขาเหมือนแบบที่อยู่ในเหตุการณ์เหมือนเขาเล่ามาอีกทีนึงว่าเหมือนพอตกลงมามันก็ค่อนข้างสูงอยู่ครับไม้คิดว่ามันแบบ2 เมตร 3 เมตรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันตกแล้วมันไปกระแทกก๊อกที่อยู่ที่ท่อลงกับพุงแก้มแล้วก็พุงแก้มก็ทะลุก็เลยเป็นแผลตรงนี้ก็ถ้าอยากเห็นก็มาเจอตัวเป็นๆนะครับผมแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีผมก็มีเหมือนกันคนจะไม่ค่อยชอบสังเกตมันไม่น่าจะเหมือนกันแต่ว่าพอคนเห็นเราครั้งหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเขาจะเห็นตลอดเพื่อนบางคนก็อยู่มาด้วยกันตลอด12 ปีเลยเพิ่งมาทักตอนม.6 ว่าแบบเป็นไรแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นแผลแบบว่าที่แบบทางใจขนาดนั้นรู้สึกว่าก็แฮปปี้กับสิ่งที่มีฮะถ้าทำถึงความชอบของไม้อะหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วไม้ชอบเป็ดกับสีเขียวเทอร์ควอยส์อะไรอย่างเงี้ยแบบสีแบบฟ้ามิ้นนี่ก็เขียวนี่ก็เขียวไม้เป็นคนชอบของกระจุกกระจิกด้วยแบบสติกเกอร์มีเขียนไดอารี่ไม้ชอบเป็ดไม้ชอบโดนัลด์ดักไม้ชอบดีมูลิทเทิลเคทชอบน้องคนนี้ชอบดีมูมากๆวันนั้นโอลี่ไม้ชอบมัทฉะมากครับมัทฉะลาเต้มัทฉะน้ำมะพร้าวโคจิชาใบเตยอะไรเกี่ยวกับแบบใบเตยก็ชอบเพสโต้สปาเกตตี้เพสโต้ชอบอาหารสีเขียวเยอะนี่อันนี้เป็นรูปตอนเด็กๆเป็นหลักฐานว่าตอนเด็กๆเป็นเด็กดีเด็กชายณัฐพัฒน์มีรูปพิมพ์ติดมาอยู่ในถุงเลยใครอ่ะนี่ไม่ใช่ฉันมาว่าเอาจริงอ่ะว่า12 ปีอ่ะเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิตไม้หลักๆมันจะเกิดขึ้นที่ม.ปลายพอม.ปลายมาปั๊บตอนม.4 อ่ะไม้เลือกเรียนวิศวะมันก็คือเหมือนสายวิทย์ครับลูกกอล์ฟมันจะเป็นแทร็กก็เหมือนไม้ก็เรียนสายวิทย์แล้วไม้เรียนแทร็กวิศวะซึ่งตอนนั้นก็คือเข้าโหมดเด็กเรียนอยู่ก็คือเป็นเด็กนั่งงานอะไรก็เรียน4 โมง 5 โมงกลับบ้านเรียนพิเศษเล่นเกมวนอยู่อย่างเงี้ยครับย่นอยู่ประมาณแบบครึ่งเทอมแรกแล้ววันนั้นเหมือนมีสายจากคุณครูที่รู้จักเข้ามาว่าคือไม้จำได้เลยมันเป็นอย่างนี้อยู่ว่าวันนั้นไม่เหมือนวันปกติเลยครับไม้ก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนกลับบ้านนั่งเล่นเกมอยู่ประมาณ5 โมง 6 โมงครูโทรมาว่าสวัสดีไม้ใช่ไหมอยากเป็นลีดไหมเห็นไหมก็เป็นลีดรุ่นน้องแล้วก็เข้าไปซ้อมอยู่วันแบบ6 เดือน 7 เดือนได้เข้ามาเนี่ยเจอไอพีมอยู่กับพีมรู้จักกับพีมเคยอยู่ห้องเดียวกันตอนป.4 ป.5 เหมือนอยู่ร่วมกันมาตลอดเห็นหน้าค่าตากันมาตลอดจนมาถึงม.ปลายเข้าไปก็กลับมาอยู่กับไอพีม6 เดือนเต็มลีดมี6 คนรุ่นน้องมี3 คนก็คือ2 คนก็คือไม้กับพีมแล้วก็คือเป็นเหตุการณ์ที่แบบให้ไม้ได้กลับมาเจอพีมแล้วหลังจากนั้นก็คือแยกไม่ขาดเลยพี่พอกับพีมก็ได้
มาเป็นโมเดลทำงานแบบว่าโมเดลเป็นนายแบบไอพิมพ์ก็เดินแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับไปแคสด้วยกันเยอะมากถ่ายสินค้าถ่ายโฆษณาเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ในวงการโมเดลจนเราก็เดินแคสไปเรื่อยๆจนมาจบม.6 เลยเหมือนไม้กับพิมพ์มันจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้แค่เหมือนเพื่อนธรรมดาครับพอถึงเวลางานพอถึงเวลาไปแคสหรือว่าพอถึงเวลาที่ต้องถ่ายคลิปวิดีโอแคสอะไร2คนก็คือวนกลับมาเจอกันแล้วก็ถ่ายคลิปแคสนู่นนี่นั่นไปแคสไปกี่โมงไปกันอะไรอย่างเงี้ยจนมาแบบได้มาทำเจลบอย2ไม้กับพิมพ์ก็ไปแคสกันมาจนมาถึงแบบที่นี่ตอนแคสก็คือแปลกตรงที่ว่าพอมาแคสเจลบอย2ไม้ยังไม่ได้รู้อะไรเยอะเลยไหมรู้แค่ว่าโอเคเราเคยดูเจลบอย1มาไม่ได้มีอะไรในหัวเลยเวลาตอนที่เราไปแคสเราไปแคสแค่ว่ามันมีโปรเจกต์ที่เขาจะทำเจลบอย2แล้วเขาอยากได้เคมีที่มันมีความแบบเป็นเพื่อนเป็นเฟรนด์ชิพกันก็เลยมาแคสเดี่ยวแล้วก็เป็นแคสคู่กับพิมพ์ทั้ง2ครั้งไหมว่าเต็มที่มากๆจำได้ว่าในห้องแคสก็เกรงฮะก็เกรงไม่รู้ทำไมแต่ว่าตอนวันนั้นก็เกรงนั่งนิ่งเลยจำได้เหมือนพี่ป๊อปปี้ตอนนั้นเคยบอกว่านั่งนี้เลยสวัสดีครับไม้นะครับเหมือนแคสอยู่วัน2-3 รอบครับจนรอบสุดท้ายก็นั่งอยู่กับพี่เขาแล้วเหมือนพี่บอสก็แบบผ่านละแล้วคือในหัวไม้ตอนนั้นอะแบบสงสัยมันคือความสงสัยแบบว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นไม้ทำไมถึงเป็นพิมพ์ทำไมแบบว่าที่เขาบอกว่าจากหลายๆคนทำไมถึงเป็นเรา2คนจนแบบว่าพอได้มาอยู่กับบทไม้ฟังแล้วว่ามันสนุกมากๆไม้อ่านบทของพี่ๆทุกคนของทุกคนของทั้งเรื่องเนี้ยอ่านแล้วก็นั่งแบบรู้สึกเทคไปกับมันพออ่านถึงตัวละครเบบี้ครับหมายว่าไม่รู้สึกว่าเบบี้กับไม้มันมี mindset ที่มันแบบคล้ายกันมากๆไลฟ์สไตล์กันมากๆแค่เบบี้จะมีความอย่างนี้มากกว่าหรืออย่างนู้นมากกว่ามันถึงเข้าใจว่าทำไมเบบี้ถึงทำชอยนี้เพราะว่าถ้าเป็นไม้อยู่ในซิทูเอชันนั้นไม้ก็คงทำเหมือนกันกับเบบี้ก็เลยแบบเข้าใจว่าแบบทำไมถึงเป็นเราเข้ามาตอนแรกเกรงมากเหมือนกันครับจะทำได้ไหมวะกระทบไหล่คนดังตื่นเต้นมากคือพี่เขาเข้ามานั่งตอนห้องเวิร์กช็อปเห็นพี่เขาแต่ละคนมานั่งแล้วแบบเมื่อปีที่แล้วเรายังเห็นคนพวกนี้ผ่านจออยู่เลยแล้วแบบตอนนี้เรามานั่งอยู่ในห้องเดียวกับเขาที่เราจะอยู่ในฐานะนักแสดงทุกวันนี้แบบพี่4 คนน่ารักมากครับผมสุดท้ายนี้ก็อยากฝากตัวละครเบบี้แล้วก็ฝากไม้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยครับฝากซีรีส์เจลบอย2ตกอยู่ในสถานะติ่งแฟนจะเต็มที่สุดครับสวัสดีครับผมพีมวิลวิสศรีสุวรรณนะครับปีนี้อายุครบ19แล้วนะครับช่วงเด็กๆผมอยู่ที่ต่างจังหวัดบ้านนะมันเป็นบ้านกงสีไม่เรียกว่ากงสีหรือเปล่าไม่รู้แต่แบบอยู่กันเยอะมากประมาณแบบ10 กว่าคนผมก็เรียนโรงเรียนใกล้บ้านชื่อว่ามาลีวิทยานั่งมอไซค์ไปประมาณแบบ5 นาทีคือแบบผ่านไฟแดงเดียวก็ถึงแล้วตอนอยู่โรงเรียนนะผมจำได้สิ่งแรกที่ผมแบบเวลาก่อนไปโรงเรียนผมต้องไปแวะร้านขายของเล่นชื่อร้านแตงโมที่นั่นนะขายแบบเบเบดเลโก้พวกของเล่นสมัยก่อนผมอยู่โรงเรียนมารีวิทยาตั้งแต่อนุบาล1จนถึงป.2 แล้วพอป.2 ก็ย้ายมากรุงเทพเรียนที่กรุงเทพคริสเตียนพอม.1 ม.2 ม.3 เป็นช่วงเวลาชีวิตที่แบบค้นพบสิ่งใหม่ๆได้ใช้ชีวิตแบบเด็กเมืองกรุงจริงๆเพราะว่าช่วงประถมพ่อแม่ยังแบบไม่ให้ออกไปข้างนอกหรือแบบกลับเองอันนี้ก็แบบจะมีกลับบ้านเองบ้างใช่นั่งรถไฟฟ้ากลับเองบ้างแล้วก็ไปสยามกับเพื่อนไปทำกิจกรรมไปเล่นบอร์ดเกมเตะบอลหลังเลิกเรียนอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนเด็กๆผมเป็นคนชอบภาษาอังกฤษมากถึงขั้นที่สุดเลยเวลาทุกเช้านะเวลาก่อนเข้าแถวเขาจะให้ท่องคำภาษาอังกฤษให้กับทีเชอร์สะกดให้เขาฟังคนอื่นนะเขาแบบท่องแค่10 คำกันแต่ผมท่องทั้งเล่มอะไรอย่างนั้นเพราะว่าชอบมากนี่ทุกคนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยอยู่ตั้งแต่ป.3 อันนี้คือรูปตอนเด็กป.4 อันนี้คือป.4 ป.1 ตั้งแต่ม.1 ผมชอบสะสมของมากแบบถังป๊อปคอร์นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวหยิบมาให้ดูนี่ Limited Edition มินเนี่ยนนี่ตอนเด็กๆเป็นคนที่ชอบวาดรูปมากแต่วาดรูปไม่ค่อยสวยนะนี่ลูฟี่แบบใดวาดรูปเอสนี่แปะรูปด้วยเมาโก้โอ้โหยุคไหนนี่ดราก้อนแบบใดอีกแล้วอาคาอินุนี่ซาโบ9 เสาหลัก
ปีศาจแมงมุมในดาบพิฆาตอสูรนี่กิยู แล้วก็ชอบดูโจโจ้มากโจทาโร่นี่คือของสะสมที่เก่าแก่กว่าภาพวาดเมื่อกี้ ถ้าใครรู้จัก if you know you know if you know you know bro เมื่อกี้ได้ลองไปโทรคุยกับเพื่อนมา ลองถามไปว่าพีมเป็นคนยังไง มันก็บอกว่าชอบทำกิจกรรมมากและเวลางานกลุ่ม เป็นคนคิดไอเดียต่างๆ ชอบเป็นหัวหน้ากลุ่ม เป็นมันสมองให้ชอบของหวานไม่ชอบเผ็ด ตอนเด็กๆผมชอบกิน KFC มากแต่กินเผ็ดไม่ได้ ให้ทุกคนคิดนะว่าแบบไม่ชอบกินเผ็ดตั้งแต่เด็ก คิดดูดิเบนโตะซองสีฟ้ายังเผ็ดเลยอะแล้วก็ต้องแบบกินนมตามอะไรอย่างงี้ แต่ชอบกินนะ เวลาไปกิน KFC อะต้องสั่งไก่ทอดผู้พันที่มันแบบไม่เผ็ดอะแล้วก็ไม่กินหนังด้วย เอาหนังออกแล้วก็กินแต่เนื้อแบบไม่เผ็ดเพราะว่ากินไอไก่สไปซี่ไก่กรอบที่ทุกคนกินกันอ่ะไม่ได้เพราะมันเผ็ดมากไก่ป๊อปก็ไม่ค่อยกินเพราะมันเผ็ดเหมือนกันเผ็ดพริกไทยมั้งกินได้แต่นักเก็ตมีอีกเรื่องกิจกรรมที่ทำให้มีประสบการณ์ดีที่สุดก็คืองานวันเกิดโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนจัดคอนเสิร์ตคนมาเล่นแล้วก็มีกิจกรรมอะไรนิดหน่อยในโรงเรียนเขาจะให้แบ่งเป็น12ฝ่ายผมเลือกที่จะเป็นฝ่ายเกมชุมนุมเพราะว่าครูที่สนิทประจำฝ่ายนั้นคล้ายๆเอาชุมนุมในโรงเรียนมาเปิดเป็นมินิเกมให้คนมาเล่นมาหยอดปีนั้นเป็นปีที่แบบก็ยิ่งใหญ่พอสมควรนะมีวงบอดี้สแลมมาเล่นโอ้โหกระหึ่มผมต้องนั่งคิดแผนแบบ 2-3 เดือนเลยก่อนที่จะออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างเช่นแบบตัดไม้เอาท่อ PVC มาเอาโครงเหล็กมาจ้างทีมผมเกมชุมนุมเป็นรถแห่คิดดูดิเรียกรถแห่ขนาดเล็กลำโพงตุ้มตอนโทรไปขอสปอนเซอร์ตามบริษัทต่างๆเก่งมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่แบบโทรไปขอสปอนเซอร์เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากครับแต่แบบจุดเปลี่ยนน่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยก็คือเริ่มเป็นลีดเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนมีพี่คนนึงทักมาในไลน์บอกว่าแบบอยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไหมตอนแรกคือแบบงงอะไรวะผมก็กลัวไม่เอาไม่กล้าตอนแรกจะตอบปฏิเสธไปละเขาก็แบบคุยได้ไหมผมก็คุยได้คุยก็ตอนแรกจะไม่เอาละแต่แบบลองเอาไปปรึกษาพี่สาวกับแม่ดูพี่สาวผมพูดว่าแบบโอกาสใหม่ๆนะลองอะไรใหม่ๆถ้าไม่ชอบก็ค่อยแบบไม่เอาอะไรอย่างนั้นลองไปก่อนนั่นแหละผมก็เป็นลีดเป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็ได้เจอรุ่นพี่ได้ซ้อมเต้นปุ๊บเจอไม้ไอ้ไม้เนี่ยคือหลายคนอาจจะคิดว่าผมแบบเพิ่งมาเจองานนี่นะเจลบอยแต่ไม่ใช่ผมเจอมันตั้งแต่ป .5 แล้วเชื่อไหมวันแรกของจตุรมีนะคือตัวสั่นเลยตัวสั่นเห็นแบบเสียงคนกระหึ่มตุ๊บโหที่สุภาชาลาใสคนล้อมรอบเราเดินแอคเลยเราเดินหล่อเลยเพราะว่าแบบแล้วเด่นสุดในสนามพอจบงานปั๊บก็มีรุ่นน้องของคนสอนเชียร์ลีดเดอร์ผมเขาแบบทักมาชวนเดินแบบมาชวนเป็นนายแบบอะไรอย่างนั้นก็เริ่มเป็นนายแบบตั้งแต่ม.4 เทอม 2จนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นแล้วก็ได้มาเป็นเจลบอยครับเรื่องคู่พ่อมึงกับคู่พ่อกูฟินไม่นานฟิกเลยมึงเล่าเรื่องหลังจากนั้นต่อดิ That's all about me